วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนค่ะสูตรเค้กชิฟฟ่อนหน้านิ่มหน้าชาไทยหน้าชาเขียวสูตรเค้กง่ายๆสูตรอาหารสร้างอาชีพเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะตัวเนื้อเค้กที่ใช้จะเป็นสูตรชิฟฟ่อนวานิลาค่ะขั้นตอนแรกก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันเราก็ใส่นมและน้ำมันพืชใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนล่าน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ใส่กลิ่นวานิลาลงไปแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่แป้งร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมใช้แป้งเค้กยี่ห้อไหนก็ได้วันนี้จะใช้เป็นแป้งพัดโบกร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปจนหมดผงแป้งจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วเมื่อคนจนเข้ากันดีเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงกันไว้ก่อนต่อไปเราก็จะมาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาทาลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้จากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้งแต่ละครั้งให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดใส่น้ำตาลทรายจนหมดแล้วเราก็จะตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วเสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30 วินาทีเพื่อตัดอากาศต่อไปเราจะนำไข่ขาวที่ตีได้นี้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่ทำไว้ก่อนหน้าโดยแบ่งใส่ไข่ขาวมาผสม3รอบแต่ละรอบให้เราคนตะร่อมด้วยความเบามือแต่ทั้งนี้ก็จะต้องไม่ช้าเกินไปเพราะอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเราไม่นุ่มฟูได้คนตะล่อมด้วยความเบามือจนกระทั่งไข่ขาวและส่วนผสมของไข่แดงเข้ากันดีจะได้ส่วนผสมที่มีลักษณะไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวเกินไปถ้าได้เนื้อแบบนี้รับรองเค้กนุ่มฟูแน่นอนจากนั้นเราไปเตรียมถาดวันนี้ใช้เป็นถาด10x10x1 นิ้วทาไขมันที่ก้นถาดแล้วก็วางกระดาษรองอบลงไปจากนั้นเทส่วนผสมที่ได้ลงไปในถาดได้ทั้งหมดเสร็จแล้วก็เกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดจะใช้ไม้พายที่ปาดเค้กหรือจะใช้วิธีกลิ้งแบบนี้ก็ได้ก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศก่อนนะคะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบกันเลยจากอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจากวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ20นาทีเมื่อครบเวลาก็ลองเปิดเตาเช็คสุกด้วยการสัมผัสไปบนผิวเค้กกดลงไปเบาๆถ้าเค้กเด้งกลับมาไม่จมก็แสดงว่าสุกแล้วนำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นจะพักเขาไว้ให้เย็นค่ะระหว่างนี้เราไปทำหน้านิ่มชาไทยและชาเขียวกันจะใช้เป็นชาไทยตรามือและชาเขียวตรามือนะคะใส่ผงชาไทยลงไปจากนั้นใส่น้ำร้อนลงไปแช่ทิ้งไว้ประมาณ5นาทีเมื่อครบ5นาทีเราก็กรองเอาแต่น้ำชาไทยนำไปเทใส่ภาชนะที่สามารถตั้งไฟได้น้ำชาไทยแล้วต่อไปให้เราใส่นมข้นจืดลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายจากนั้นคนให้เข้ากันในขั้นตอนนี้ให้เราชิมเลยว่าชอบความหวานระดับไหนถ้าได้รสชาติที่ถูกใจแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปจากนั้นคนให้เข้ากันจนแป้งข้าวโพดละลายดีเมื่อแป้งข้าวโพดละลายจนหมดเราก็นำไปตั้งไฟเปิดไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อนแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งชาไทยหน้านิ่มของเราข้นเดือดจากนั้นปิดเตายกลงมาแล้วก็ใส่เนยลงไปเสร็จแล้วคนต่อจนกระทั่งเนยละลายเมื่อเนยละลายเสร็จแล้วก็พักไว้ให้อุ่นต่อไปเรามาทำชาเขียวหน้านิ่มวิธีการทำก็เหมือนเดิมเลยค่ะแช่ผงชาเขียวกับน้ำร้อนแล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ5นาทีเมื่อครบเวลาก็กรองเอาแต่น้ำแล้วก็เทใส่ในภาชนะที่เราจะนำไปตั้งไฟได้น้ำชาเขียวแล้วก็ใส่นมข้นจืดลงไปตามด้วยน้ำตาลทราย
เสร็จแล้วคนให้เข้ากัน แล้วก็ชิมเพื่อให้ได้รสชาติที่ถูกใจ ถ้าถูกใจแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไป เสร็จแล้วก็คนให้แป้งข้าวโพดละลาย เมื่อคนจนแป้งข้าวโพดละลายดีแล้วก็จะนำไปตั้งไฟ เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งชาเขียวหน้านิ่มของเราคนแล้วก็เดือด จากนั้นปิดเตายกลง แล้วก็ใส่เนยลงไป เสร็จแล้วคนต่อจนกระทั่งเนยละลาย จากนั้นก็พักไว้ให้อุ่น เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำชาเขียวหน้านิ่มและชาไทยหน้านิ่มไปราดบนเค้กกัน ก่อนที่จะราดจะนำเค้กออกจากถาด ใช้มีดกรีดขอบแล้วก็กลับด้านเค้กนำถาดออกแล้วก็ดึงกระดาษที่รองอบออก หลังจากนั้นเราก็จะมาตัดเค้กกันจะตัดเค้กออกเป็น16ชิ้น ชิ้นละประมาณ6เซนโดยไม่ตัดขอบทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าอบออกมาได้สวย แค่ใช้แปรงปัดด้านข้างที่เป็นขุยๆออกก็ใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆสามารถตัดได้ตามขนาดที่ต้องการได้เลยนะคะจะตัดออกเป็น16ชิ้นแต่ละชิ้นก็มีขนาดประมาณ6คูณ6เซนนะคะหลังจากตัดแล้วจะนำไปใส่กล่องวันนี้มีตัวอย่างการใส่กล่องเป็นกล่องเบอร์ FF30 ขนาดประมาณ 6.5 คูณ 6.5 เซนนำเค้กที่เราตัดออกเป็นชิ้นไปวางใส่ในกล่องแล้วก็เรียงกันไว้จากนั้นเราจะนำหน้านิ่มที่เราทำไว้มาราดบนหน้าเค้กค่ะก่อนที่จะราดก็ใช้ตะกร้อมือคนๆให้เขาเข้ากันก่อนราดลงไปให้เต็มบนหน้าเค้กจะได้ดูน่าทานค่ะจะกลิ้งแบบนี้หรือว่าจะใช้ช้อนเกลี่ยแบบนี้ก็ได้หรือว่าใครจะราดตอนที่ยังไม่ตัดแบ่งแล้วก็นำไปแช่เย็นให้เสร็จตัวแล้วค่อยมาตัดแบ่งอีกทีก็ได้เอาที่แต่ละท่านสะดวกเลยหลังจากที่เราราดหน้านิ่มแล้วเพื่อนๆจะแช่เย็นหรือไม่แช่ก็ได้แต่ถ้าเราแช่เย็นตัวหน้าเขาก็จะเซ็ตตัวเร็วขึ้นตัวเค้กชาไทยหน้านิ่มและชาเขียวหน้านิ่มนี้สามารถอยู่ในอุณหภูมิปกติได้โดยไม่ต้องแช่เย็นถ้าใครนำไปทำขายในสถานที่ที่ไม่มีตู้แช่ก็สามารถทำได้ค่ะแต่แนะนำให้ไว้นอกตู้เย็นไม่เกิน1วันนะคะเค้กชาไทยหน้านิ่มและชาเขียวหน้านิ่มสูตรนี้ทำง่ายมากๆเป็นสูตรทำกินทำขายเนื้อเค้กนุ่มหอมชาไทยชาเขียวถ้าเพื่อนๆชอบเค้กแบบนี้ก็ลองทำดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ